รื่องของสภาพอากาศกันก่อนไหมคะตอนนี้หลายจังหวัดเนี่ยเดือดร้อนนะคะหลังจากที่ต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนนะคะไปดูจุดแรกกันก่อนบุรีรัมย์อันนี้หนักสุดเลยนะคะแล้วก็เป็นคลิปที่เราให้คุณผู้ชมได้เห็นตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะคะเนี่ยคุณผู้ชมเป็นคลิปเหตุการณ์พายุพัดกระหน่ำรุนแรงนะคะจุดเกิดเหตุจุดแรกก็คือบริเวณตลาดไนท์บาซ่าเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคือช่วงเย็นเมื่อวานนี้ภาพนี้คลิปนี้ถูกบันทึกโดยคุณธนวัฒน์บุญเกิดซึ่งก็เป็นพ่อค้าในตลาดนี้แหละค่ะช่วงเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าสภาพเต็นท์ข้าวของต่างๆปลิวว่อนเลยนะคะซึ่งก็สร้างความแตกตื่นให้กับพ่อค้าแม่ขายแล้วก็ชาวบ้านลูกค้าที่เขาก็เดินจับจ่ายซื้อของบริเวณนั้นเป็นอย่างมากทุกคนเนี่ยโอ้โหหนีตายกันจ้าละวันเลยนะคะนอกจากนี้คุณผู้ชมเห็นนะคะรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ถูกแรงลมพัดล้มเสียหาย3คันนะคะเคราะห์ดีจุดนี้เนี่ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บขณะที่กระแสไฟฟ้าภายในตลาดก็ดับเป็นบริเวณกว้างด้วยนะคะอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณถนนคนเดินเซาะกราวจุดนี้มีข้าวของเสียหายจำนวนมากพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าพยายามที่จะเก็บข้าวของแล้วแต่ก็ไม่ทันค่ะเนื่องจากว่าพายุเนี่ยมันมาเร็วแล้วก็มาแรงด้วยเช่นเดียวกับที่ตลาดนัดคลองถมหนองแปบนะคะก็ถูกพายุพัดถล่มเช่นเดียวกันจุดนี้มีคนได้รับบาดเจ็บนะคะเป็นสาววัยรุ่นอายุ19ปีเขาเดินมาซื้อของที่ตลาดค่ะถูกกิ่งไม้หักทับได้รับบาดเจ็บแต่ว่าล่าสุดนะคะต้องขอบคุณทีมกู้ภัยนะคะเข้ามาถึงพื้นที่ได้เร็วแล้วก็นำตัวเธอส่งโรงพยาบาลบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งจุดเนี่ยคุณดูสิป้ายประชาสัมพันธ์ขนาดใหญ่ติดตั้งไว้ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเดิมเนี่ยก็หักโค่นลงมาแบบนี้ค่ะต้นไม้เองก็หักโค่นก็ได้รับความเสียหายนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่างที่เราพยายามเตือนกันนะคะว่าถ้าเกิดว่าต้องเผชิญกับพายุแบบนี้เนี่ยพยายามเลยนะต้องหลบเข้าไปในตัวตึกให้เร็วแล้วก็อย่าออกมานะคะเพราะมันรุนแรงจริงบางทีเข้าไปตัวตึกก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะคุณแต่ก็ปลอดภัยกว่าอยู่ที่โล่งแจ้งนะต้องตรวจสอบอาคารด้วยเพราะบางทีตัวตึกเองก็ไม่มั่นคงเดี๋ยวจะพังถล่มไปทับคนอีกค่ะดูจังหวัดใกล้ๆกันสักนิดหนึ่งนะคะที่ศรีสะเกษค่ะโดยเฉพาะที่อำเภอขุขันธ์ได้รับผลกระทบเอาเฉพาะปีนี้นะพายุฤดูร้อนเนี่ยผ่านไปแค่4เดือนเนี่ยพัดถล่มไปแล้ว8ครั้งที่ขุขันธ์และครั้งล่าสุดเนี่ยหนักกว่าทุกครั้งเลยนะคะชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนมากถึง18ตำบลจาก22ตำบลเนี่ยโดยเฉพาะตำบลจะกงได้รับความเสียหายหนักที่สุดเลยเบื้องต้นพบว่าบ้านเรือนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะหลังคาเนี่ยจะถูกพัดปลิวหายไปเลยแต่ขณะนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ทราบจำนวนบ้านเรือนที่พังเสียหายต้องรอสำรวจโดยละเอียดอีกครั้งก่อนนะคะส่วนข้าวของเครื่องใช้ต่างๆและข้าวสารอาหารแห้งตอนนี้มันไม่เป็นข้าวสารอาหารแห้งแล้วสิมันเปียกเปียกน้ำเสียหายไปหมดแล้วนะคะทั้งยังไฟฟ้าตอนนี้ก็ดับเป็นบริเวณกว้างซึ่งเจ้าหน้าที่เร่งให้ความช่วยเหลือโดยด่วนอยู่ในขณะนี้นะคะผมพาไปต่อที่ภาคเหนือนะครับไปดูที่ตำบลป่าซางแล้วก็ตำบลห้วยลานครับอยู่ที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาชาวบ้านเนี่ยได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำเป็นรอบที่3ในเดือนนี้ก็มีบ้านเรือนเสียหายไป40หลังคาเรือนครับทางด้านของนายเทวาปัญญาบุญในอำเภอดอกคำใต้นำคณะออกไปสำรวจความเสียหายพร้อมกับให้ความช่วยเหลือจากการที่ถูกพายุพัดก็ไปแจกกระเบื้องมุงหลังคาเร่งซ่อมแซมบ้านเรือนกันต่อไปนอกจากนี้ยังพบว่ามีต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค่นหลายต้นนะครับบริเวณถนนสายพะเยาเชียงคำซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งเคลียร์พื้นที่แล้วนะครับ